สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเสียบยอดชวนชมกันนะฮะที่เห็นอยู่นี่จะเป็นต้นชวนชมสายพันธุ์อาราบิคัมนะครับเป็นลูกผสมอาราบิคัมกับไทโซโคนะฮะก็คือทำรากเรียบร้อยแล้วแต่ทรงต้นเนี่ยภาพรวมใช้ได้แต่ผมไม่ชอบสีของมันผมอยากจะได้เป็นสีแดงก็คือผมจะเสียบด้วยแดงอุดมทรัพย์เข้าไปแทนนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการตัดแต่งทรงพุ่มเพื่อที่ต้องการกำหนดวงกว้างของทรงพุ่มว่าจะให้มากน้อยขนาดไหนก็ตัดตามใจที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับส่วนกิ่งเล็กๆด้านในเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลาะออกได้ตามต้องการนะครับเอาแต่กิ่งหลักๆที่ต้องการเสียบเอาไว้เท่านั้นก็เพียงพอนะครับมากเกินไปก็จะรกนะฮะแล้วก็ทรงพุ่มก็จะแน่นเกินไปด้วยนะครับเทคนิคง่ายๆก็คือต้นตอที่จะมาเสียบก็อย่าไปใส่ปุ๋ยมันเว้นปุ๋ยสักครึ่งเดือนนะครับ15 วันส่วนกิ่งพันธุ์ที่จะมาเสียบเนี่ยก็อย่าไปใส่ปุ๋ยมันเว้นเอาไว้สัก15 วันแล้วก็ควรจะงดน้ำประมาณ3 วันเพื่อความชัวร์มันจะได้ติดต่างคนก็ต่างหิวน้ำมาเจอกันมันก็จะติดง่ายนะครับตอนตัดแรกๆนะฮะตัดแรกๆเนี่ยจะเห็นว่ามียางออกมาเยอะมากเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะเราก็ตัดให้มันคลายยางออกมาก่อนเสร็จแล้วพอเราจะเสียบเนี่ยเราก็ตัดซ้ำอีกทีนึงให้มันขาวๆแบบนี้เห็นไหมครับอันเนี้ยพอไม่มีน้ำยางมาวุ่นวายมาเกี่ยวกับมันแล้วเนี่ยมันจะติดง่ายนำกิ่งพันธุ์วางไปนะครับเลือกกิ่งพันธุ์ที่มีขนาดใกล้เคียงให้มากที่สุดกับกิ่งตอที่จะเสียบนะครับจะเห็นว่าเนี่ยคือด้านล่างคือต้นตอข้างบนคือกิ่งพันธุ์นะฮะหันตาด้วยฮะตากิ่งหันตากิ่งออกด้านนอกด้วยอย่าให้มันหันไปในทรงพุ่มแต่ถ้าหากว่ามีหลายๆกิ่งเนี่ยมีหลายตากิ่งแล้วก็ไม่เป็นไรพยายามหันออกด้านนอกนะครับเทปพันกิ่งเสียบยอดสำหรับเสียบยอดชวนชมนะครับที่มันแตกต่างจากเทปอย่างอื่นก็คือมันมีความบางมากนะครับมีความบางแล้วมันก็ยืดได้เยอะมากเลยคือเป็นแผ่นบางๆมันไม่เหมือนกับเทปพันกิ่งที่ใช้เสียบพวกยอดมะม่วงเสียบตามะม่วงมันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะมีสีเขียวๆไอ้พวกนี้มันจะค่อนข้างหนาข้อดีของการหนาคือใช้เสียบพวกกิ่งทาบกิ่งพวกกิ่งผลไม้ต่างๆแต่ข้อเสียของความหนาถ้ามาใช้กับชวนชมเนี่ยความหนาของมันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดันเข้าไปได้ลึกมากคือมันจะต้องออกแรงเยอะแล้วคราวนี้แผลมันจะช้ำนะฮะส่วนเทปที่แนะนำให้ใช้ในการเสียบยอดชวนชมเนี่ยผมแนะนำตัวนี้ครับเพื่อนๆมันจะเป็นเทปสำหรับเสียบชวนชมโดยเฉพาะเลยนะครับจะมีความบางนะฮะจะค่อนข้างบางมากบางพอๆกับแรปที่ใช้ห่ออาหารนะครับแต่ตัวนี้จะหนากว่าแรปที่ใช้ห่ออาหารนิดนึงวิธีการพันเทปเข้ากับไม้ที่เป็นตะเกียบทั่วๆไปนะถ้าหากว่ามองจากด้านนี้คือตามเข็มนาฬิกานะฮะพลิกย้อนกลับมานะครับพันเข้าหาตัวเองเรื่อยๆนะครับจนได้ความยาวที่เพียงพอในการเสียบยอดละประมาณ5-10 รอบก็สามารถที่จะเสียบได้2-3 กิ่งแล้วนะครับเสร็จแล้วเราเด็ดออกแบบนี้นะแล้วก็นำไปใช้นะครับกดลงไปให้ลึกที่สุดเลยประคองไว้บิดนิดนึงเสร็จแล้วครับนี้เดี๋ยวมาดูกันชัดๆช้าๆนะครับก็ถ้าแห้งให้ตัดให้สดเขียวๆแบบนี้นะครับกิ่งพันตั้งลงไปนะฮะยืดกดลงไปให้มากเลยนะฮะให้เหลือพื้นที่แล้วพันจากล่างขึ้นบนครับพันไล่ขึ้นมาแต่อย่ามาหุ้มตาข้างบนนะปล่อยไว้ทางนี้นะครับเอาใหม่นะฮะตั้งกิ่งพันถ้าหน้ามันเสมอเนี่ยมันจะเป็นสุญญากาศพอเป็นสุญญากาศปุ๊บมันจะติดอยู่กับกิ่งโดยอัตโนมัติเลยนะแล้วเราก็นำเทปนะครับครอบด้านบนนะฮะครอบด้านบนแล้วยืดลงไปให้เยอะมากที่สุดเลยนะฮะให้ตึงที่สุดเลยนะครับมันจะทำให้เทปพันกิ่งเนี่ยบางมากขึ้นแล้วก็พันจากล่างขึ้นบนแล้วคุมประมาณครึ่งหนึ่งของตอนะครับแล้วก็บิดออกนะฮะเท่านี้แหละครับมันก็จะทำให้เราเสียบยอดได้รวดเร็วว่องไวมากขึ้นนะครับเอาไปนะฮะกิ่งแห้งตัดออกนะครับตัดให้เขียวแบบนี้แล้วนะต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะครับกิ่งทั้งเป็นต้นตอและกิ่งพันธุ์นะฮะต้องตัดให้สดแบบนี้ตลอดนะแล้วก็ไปแปะไว้นะครับอันนี้มันอยู่ติดเพราะมันเป็นสุญญากาศอย่างที่ผมบอกนะครับยืดเทปมานะค
คุมนะดึงลงไปนะชั่งน้ำหนักซ้ายขวาให้เท่ากันนะครับดึงลงไปให้พอที่จะคุมได้นะครับอันนี้ขาดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเริ่มใหม่พันซ้ำไปเลยแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับไม่เสียเวลาทำใหม่นะแล้วก็บิดท่านี้แหละครับมันจะขาดมันจะอะไรเราก็ซ้ำทำที่เดิมนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราเสียบยอดเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาวางไว้ในร่มลำไรแบบนี้นะครับถ้าต้นใหญ่แบบนี้ไม่แนะนำว่าไม่ต้องรดน้ำก็ได้ครับแต่ถ้าหากว่าต้นเล็กๆเนี่ยแนะนำให้โชยชื้นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าถามว่าเอาไม่รดน้ำแล้วเอาอะไรกินก็มันจะมีน้ำที่สะสมอยู่ในลำต้นอยู่แล้วนะครับก็สามารถน้ำแค่นี้ก็เพียงพอในการที่จะให้เนื้อเยื่อและเซลล์ต่างๆเนี่ยมาประสานกันได้นะครับช่วงนี้แดดบ้านเราร้อนก็แนะนำให้อยู่ในร่มดีกว่านะฮะแต่เมื่อก่อนที่ผ่านมาเนี่ยแดดมันไม่ค่อยแรงเราบางทีเราก็ตากแดดได้เลยนะครับอันนี้เอาชัวร์ไว้ก่อนก็แนะนำให้เสียบเสร็จแล้วตั้งในร่มโชยน้ำรักษาความชื้นนะครับหลังจากนั้น7วันมันก็จะแตกกิ่งนะน้องจะแทงกิ่งออกมาข้างๆเดี๋ยวพาไปดูครับว่า7วันเนี่ยมันก็เริ่มจะแทงกิ่งขึ้นมานั่นหมายความว่าเป็นสัญญาณที่ว่ามันเริ่มจะเยื่อเจริญจะเริ่มเดินหากันแล้วก็เริ่มจะติดนะฮะกิ่งเริ่มจะติดแล้วนะครับจะเห็นว่าหลังจากนั้น7วันนะครับกิ่งก็จะเริ่มแทงเล็กๆออกมาอย่างที่เห็นนี่นะที่ปลายไม้ชี้นะครับข้อดีของการใช้พลาสติกที่บางก็จะทำให้กิ่งเนี่ยสามารถแทงทะลุออกมาได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องมาแกะมันเพราะว่าช่วงนี้ถ้าเรามาแกะนะมันบอบบางมากเลยเยื่อเจริญที่กำลังจะเชื่อมกันเนี่ยอาจจะหลุดได้นะเราก็เลยต้องปล่อยเลยใช้วิธีนี้นะฮะให้พลาสติกเนี่ยประคองไว้ให้น้องแทงกิ่งออกมาเองหลังจากนั้นประมาณ15วันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกิ่งก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะตากิ่งจะแทงเพิ่มขึ้นคันนี้แหละเราค่อยมาแกะมันนะฮะมีตัวอย่างให้ดูฮะหลังจากนั้น15วันเห็นไหมครับว่ามันจะทะลุพลาสติกออกมาเลยนะทั้งที่เรายังไม่ได้แกะนะฮะแต่ช่วงนี้แหละพอจะถามว่าถ้าเพื่อนๆถามว่าควรใช้เวลากี่วันในการแกะออกผมให้พิจารณาดูจากตัวนี้แทนแล้วกันนะครับว่าถ้าหากว่ามีกิ่งแม่พันธุ์ที่เราเสียบไว้เนี่ยมันแตกได้ออกมาสัก4-5 ใบแบบนี้แล้วเนี่ยเราค่อยแกะออกนะครับเพราะว่านั่นหมายความว่ารอยเชื่อมประสานระหว่างท่อนกิ่งแม่พันธุ์กับต้นตอมันเชื่อมติดกันแล้วน้ำเลี้ยงเนี่ยมันส่งกันแล้วเซลล์มันเชื่อมประสานแล้วเราก็ค่อยมาแกะได้นะครับอันนี้จะปลอดภัยมากเลยจะไม่มีทางหลุดง่ายๆแล้วนะครับวิธีแกะก็แกะง่ายๆนะฮะก็ถอยออกตามทางเดิมนะครับถอยออกตามทางเดิมนะส่วนกิ่งที่มันติดอยู่เราก็ลูดลงมาเลยฮะเห็นไหมครับลูดแล้วก็ฉีกนี่คือข้อดีของการใช้เทปพันกิ่งชมที่มันบางนะครับเนี่ยนะเราออกง่ายๆเลยนะครับอันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเสียบเองได้ที่บ้านทำลักษณะแบบเดียวที่ผมแนะนำนี้นะครับวิธีแกะก็ง่ายๆนะหาตะเข็บที่เราพาดทิ้งไว้แบบนี้นะมันจะลอกออกได้ง่ายแบบนี้นะฮะม้วนไปทางไหนก็ย้อนกลับไปทางนั้นนะครับข้อดีของเทปพันกิ่งอย่างที่บอกนะฮะบางทำงานง่ายช่วยประคองจนไม้ตั้งหลักได้แล้วเราค่อยมาแกะออกนี่ฮะอันนี้ว่าถ้าน้องแข็งแรงแล้วเราสามารถฉีกแล้วก็ยืดออกได้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยฉีกขาดง่ายนะครับสามารถยืดออกได้เลยค่อยๆระวังนิดนึงเดี๋ยวยอดน้องจะหักนะครับนะฮะเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเสียบยอดนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำได้ที่บ้านนะบางท่านอาจใช้ถุงพลาสติกขนาดใหญ่คลุมแต่ผมใช้วิธีนี้นะครับผมว่ามันง่ายและสะดวกดีนะฮะไม่เปลืองถุงพลาสติกด้วยนะครับลองไปทำดูที่บ้านนะครับตัวนี้ก็เป็นต่ออาราบิคัมนะฮะที่ผมเสียบแดงอุดมทรัพย์ลงไปนะครับก็ติดทุกกิ่งเลยนะฮะถ้าตามเทคนิคที่แนะนำเนี่ยก็สามารถที่จะมีแดงอุดมทรัพย์อยู่กับบ้านแล้วก็เสียบยอดจะสีอะไรก็ได้จะต้นหนึ่งทำหลายๆสีก็สามารถที่จะทำได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวพอออกดอกเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูสำหรับท่านใดที่สนใจเทปพันกิ่งนะฮะสามารถที่จะคลิกซื้อตรง information ขวามือที่มันเด้งลงมานะรายละเอียดการสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งซื้อจากทางนั้นได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมสุเมธ โพธิทองกับสวนแก้วชิดขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ